เอายังครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับอันบัวทองเช่นเคยนะครับที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับผมวันนี้ย้ายที่ทำวิดีโอนิดนึงนะครับเพราะว่าข้างนอกฝนตกหนักนะครับเลยต้องมาถ่ายทำในโรงแต่งนะครับวันนี้คือต้องแจ้งก่อนว่าในนี้คือโรงแต่งรถของทางฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ทั้งหมดนะครับผมโอ้ยลมแรงมากเลย